ค่ะตอนนี้อยู่กับช่างทิชเชอร์นินนะคะวันนี้พามาดูรถแมคโครค่ะรถแมคโครฮิตาชิแล้วก็กำลังตักดินใส่ฟูโซอันนี้พามาดูแบบใกล้ๆนะคะเจอ FC ด้วย รู้จักช่องทิชเชอร์นินอยู่นะคนเมื่อกี้นี่คนนี้บารมีหญิงอุ้มเอาแล้ว
ดาชิคันนี้แขนยาวมากเลยโอ้ลมแรงรอรถนะคะมาแล้วต้องถอยลงโบกฟูโซ่ดินแล้วค่ะ